ดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้วิสิพาพี่น้องชมบรรยากาศทะเลสาบที่ใกล้บ้านที่สุดจ้าพี่น้องจ้าหลังจากที่หวีได้พาพี่น้องชมหิมะลมฝนพายุ มากันหลายคลิปแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างสงบนิ่งจ้าพี่น้องมือนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามจ้าแล้วก็มีนกมาแจมน้ำเฮ็ดให้ได้วิวและบรรยากาศที่สวยงามจ้ามือนี้พี่น้องจ้าวีสิพาพี่น้องชมบรรยากาศคลิปนี้เศร้าสายบ่ายเย็น คำเลยแหละจ้าพี่น้องทั้งคลิปเมิดมือจ้าสิพาพี่น้องชมเพราะว่าเฮาได้ชมบรรยากาศที่ลมแล้วก็ฝนหิมะพายุมาหลายคลิปแล้วมื้อนี้ให้ชมเต็มบรรยากาศที่นิ่งสงบเดี๋ยวสายๆวีสิพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งใกล้ๆจ้าพี่น้องว่ามีหยังเฮาเบิ่งแน่ในบรรยากาศที่เงียบสงบอย่าฝ่าวไปไสอย่าฝ่าวทิ้งกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวลงไปชมข้างล่างน้ำกันจ้าพี่น้องจ้ามาฮอดแล้วจ้าก็เห็นสร้างอยู่เรือแพวีก็บ่รู้ว่าอีหยังเรือแพเนาะจ้าเพิ่นมาซ่อมหลังจากที่พายุทุกสิ่งทุกอย่างก็โหมเพิ่นก็เฮ็ดงานบ่ได้เนาะจ้ามื้อนี้เงียบสงบสร้างก็ฝ่าวมาซ่อมแซมท่าเรือต่อส่วนข้างบนนั่นก็ซ่อมสะพานต่อจ้าพี่น้องเบิ่งเพลินอยู่นี่แต่ว่าอากาศมันก็หนาวก็ยัง-3อยู่จ้าพี่น้องเดี๋ยวหิมะก็สิมาอีกวีก็เลยพาพี่น้องมาชมหนาวกะมาจ้าบ่โดน ฟ้าวท้ายแล้วก็ฟ้าวแล่นกลับบ้านไปไกลบ่ได้ก็พาพี่น้องมาชมไกลๆบ้านนี่ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าจากนี้ก็ให้ภาพบรรยายให้พี่น้องฟังดนตรีแล้วก็ชมเพลินๆไปน้ำกันจ้าพี่น้องจ้าชมไปน้ำกันจ้า
จ้าพี่น้องจ้าชีวิตของคนเฮาก็คือทะเลบ่เคยหยุดนิ่งมันเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศถึงทะเลสีงามปานใดแต่ว่ามื้ออื่นอาจสิมีพายุพอพายุมาแล้วมันก็สิพัดทุกสิ่งทุกอย่างหายไปแต่จำไว้อย่างหนึ่งว่าในความเสียหายที่เกิดขึ้นมันก็มีความดีซ่อนอยู่เสมอจ้าพี่น้องจ้าพี่ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามวีหวังว่าพี่น้องสิมักบรรยากาศทะเลสาบสวยๆแล้วก็มีนกนางนวลบินให้เฮาได้ชื่นชมขอให้ทุกคนมีความสุขหลายสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีจ้าบ๊ายบาย